เจอเรามีเวลาขึ้นแค่2 นาทีนะคันเนี้ยห้ามเลย อันนี้อยู่สถานีรั้วยางแล้วนะครับอันนี้เป็นสถานีเล็กนะเมื่อกี้แบบเขารีบไล่ทุกคนเข้ามานะคือพอเป็นสถานีเล็กแต่รถไฟมันเยอะอ่ะคือแบบต่อคิวกันทุกรอบนี่คือจ่อกันมากเวลาแบบไทยมากของเรารอบ36ใช่ป่ะไอคนที่เข้าเกียรก่อนหน้าเรารอบแบบ25อย่างเงี้ยแล้วคือรถจอดอ่ะก็จะจอดแค่2 นาทีคือต้องโฟล์คนมารถมาขึ้นให้หมดแล้วก็รถก็ไปแล้วอีกคันก็มาค่อยโฟล์คนลงมาแล้วก็2 นาทีขึ้นอย่างเราเนี่ยรอบ36เนี่ยเพิ่งเปิดเกตเนี่ยแค่8 นาทีก่อนรถมาเนี่ยคือไทยมากคือถ้าไม่มาจ่อต่อคิวรอไปนี่คือตกรถแน่นอน